มีผู้หญิงนะเขาถามมาเขาจะบวชคือเขาบวชแล้วล่ะเป็นภิกษุณีทางเถรวาทเรามันไม่มีภิกษุณีแล้วนะทางมหายานเขามีอยู่ที่จริงการบวชยังไม่ใช่เรื่องสำคัญก็ภาวนาอยู่บ้านก็ภาวนาเมื่อก่อนก็มีนะเป็นแม่ชีอยู่พักหนึ่งไปบวชเป็นภิกษุณีภาวนาไม่ขึ้นนะตอนหลังศึกออกมานะภาวนาก็ดีขึ้นคือไม่ใช่ว่าไปบวชไม่ดีนะแต่ว่าพอไปบวชยิ่งผู้หญิงอะไปบวชแล้วยิ่งสำคัญมั่นหมายเราเป็นนักบวชเป็นภิกษุณีเป็นโน้นเป็นนี้ดีกว่าแม่ชีนะอย่างโน้นอย่างนี้แล้วพอไปอยู่รวมกันเยอะๆก็ไม่ค่อยถูกกันไม่ชอบหน้ากันวันๆก็คิดแต่ว่าทำยังไงสังคมจะยอมรับหรือทำยังไงจะจัดการกับพวกที่บวชอยู่ด้วยกันได้คือถ้าวันๆคิดแต่เรื่องอย่างนี้ภาวนาไม่ได้หรอกนี่ถ้าเราไม่มีโอกาสบวชทางร่างกายนะเราก็มาบวชทางใจของเราตั้งใจรักษาศีลให้ดีก็ภาวนาของเราไปเดินคนเดียวก็ได้ภาวนาอยู่บ้านเราภาวนาไปไม่ต้องไปสู้รบกับใครเพื่อรักษาสถานะหรือให้สังคมยอมรับสถานะเลยที่จริงการบวชนั้นมันยากนะตอนนี้มันชักจะยากขึ้นทุกทีแล้วทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วอย่างในชลบุรีนะก่อนพระที่จะบวชมาอยู่ที่วัดหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อไม่ใช่พระอุปัชฌาย์แล้วก็วัดยังไม่มีโบสถ์ใครอยากบวชก็ต้องไปบวชที่อื่นมาในชลบุรีนะเราก็ได้อาศัยอยู่3 วัดหลักๆวัดเขาบางทรายวัดอรัญญิกาวาสแล้วก็วัดศรีมหาราชา3 องค์นี้ท่านเป็นอุปัชฌาย์ท่านใจดีนะไปบวชท่านก็ช่วยดูแลช่วยบวชให้ตอนนี้ของวัดอรัญญิกาวาสท่านมรณภาพไปวัดเขาบางทรายวัดศรีมหาราชานะท่านอาพาธให้ใครจะมาบวชตอนนี้ก็ต้องไปหาที่บวชเอาที่ไหนเขาจะบวชให้ก็เอาบางที่เขาก็ไม่อยากบวชให้เขาไม่ไว้ใจไม่รู้ใครมาจากไหนบางที่เขาบวชให้นะแต่เงื่อนไขเขาเยอะค่าใช้จ่ายเยอะต้องซื้อบาตรซื้อจีวรของวัดเขาบางทีบวชเสร็จต้องเลี้ยงอาหารเลี้ยงโต๊ะจีนเลี้ยงอะไรค่าใช้จ่ายเยอะก็ไม่รู้จะช่วยพวกเราไงนะที่อยากมาบวชนะไปหาที่บวชเอาตอนนี้ผู้ร้ายมันมาบวชก็เยอะคณะสงฆ์ก็จำเป็นนะเขาก็ออกระเบียบมาต้องสอบประวัติอาชญากรรมก่อนนะถึงจะบวชได้คือเงื่อนไขมันเยอะขึ้นการตั้งอุปัชฌาย์ก็ตั้งยากนะ
มีเงื่อนไขหลายอย่างเลยหาอุปชายากพออุปชามีน้อยท่านก็บวชนะก็ท่านก็ไม่รู้จักคนที่บวชกับท่านดูแลกันยากหลายเรื่องนะนี่พวกเราองค์ไหนบวชมาแล้วก็รักษาตัวให้ดีกว่าจะห่มผ้าเหลืองได้ไม่ใช่ง่ายนะลำบากเยอะแยะเลยแต่ตอนผ้าเหลืองหลุดออกจากตัวนี่ง่ายพูดประโยคเดียวก็สึกได้เรียบร้อยแล้วให้ท่านจำไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์อะไรไปบอกกับมนุษย์นะไปบอกกับต้นไม้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ก็บ้าๆไปสึกกับต้นไม้อะไรเงี้ยนั้นกว่าจะบวชได้ไม่ใช่ง่ายนี่ถ้าเราไม่มีโอกาสจะบวชอาจจะเพราะว่าไม่พร้อมที่จะบวชมีภารกิจทางโลกยังบวชไม่ได้หรือไม่มีภารกิจแต่ยังหาที่บวชด้วยความเต็มใจไม่ได้ด้วยสบายใจที่จะบวชหาไม่ได้ทำไงอย่างผู้หญิงนะจะไปบวชภิกษุณีมันก็ไม่มีจริงไปบวชชีแต่ละวัดเขาก็ขยาดหาที่อยู่ยากมันมีเงื่อนไขที่เราบวชไม่ได้เราฝึกตัวเองบวชใจเราให้ได้ตั้งใจรักษาศีลเอากี่ข้อก็เอาเท่าที่ทำได้ขั้นต่ำมีศีล 5ก็โอเคแล้วสูงขึ้นไปหน่อยถือศีล 8เป็นฆราวาสถือศีล 10ไม่ไหวหรอกศีล 8กับศีล 10ต่างกันนิดเดียวแหละคือศีล 10เนี่ยควบคุมเรื่องการใช้เงินใช้ทองมันเป็นฆราวาสต้องใช้เงินอยู่แล้วเงินได้ศีล 8มากที่สุดเมื่อเราตั้งอกตั้งใจถือนะศีล 5ศีล 8นะถือไว้เท่าที่ทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะอย่างบางคนสุขภาพไม่อำนวยถือศีล 8นะอดข้าวเย็นเลยยังทำงานหนักนะทำงานหนักทั้งวันเลยตกเย็นไม่กินข้าวอีกไม่นานโรคกระเพาะก็ถามหางั้นดูสภาพเราที่ทำได้จริงๆทำแล้วไม่เข้าข่ายอัตตกิลมัฏฐานุโยคทรมานตัวเองแต่ไม่ใช่ปลนเปลือตัวเองตามใจชอบมีวินัยในตัวเองเนี่ยอยู่บ้านก็ภาวนาของเราไปฆราวาสก็ทำมรรคผลได้นะเดี๋ยวทำให้ถึงพระอนาคาอะไรเงี้ยสมัยพุทธกาลก็มีสมัยเราคงยากหน่อยสิ่งยั่วยุมันเยอะเหลือเกินถึงพระอรหันต์นะสมัยพุทธกาลฆราวาสบรรลุพระอรหันต์ก็มีทั้งหลายองค์นะนั้นอยู่ที่ท่านฝึกของท่านตั้งใจจริงท่านรักษาศีลภาวนาจริงจังนี่ส่วนใหญ่ฆราวาสนะมันก็ยังเสียดายในกามเสียดายกามสุขอยู่เสียดายเรื่องโลกงั้นจะภาวนาให้จบเนี่ยยากมากนะแต่ทำได้ส่วนใหญ่ในสมัยพุทธกาลนะฆราวาสที่ท่านเป็นพระอรหันต์นะมักจะเป็นสมาสีสีคือเป็นพระอรหันต์ตอนกำลังจะตายแล้วทำไมต้องไปเป็นตอนกำลังจะตายตอนแข็งแรงไม่ค่อยเป็นแข็งแรงยังยุ่งกับโลกอยู่พอจะตายแล้วนะใจมันวางยอมปล่อยวางกายปล่อยวางจิตบรรลุพระอรหันต์มีหลายองค์นะพระเจ้าสุโธทนะก็เป็นสีหาอมาตย์อะไรก็เป็นบรรลุพระอรหันต์แล้วก็ตายวันนั้นเลยหลังๆเราก็เลยสรุปกันว่าถ้าบรรลุพระอรหันต์แล้วไม่ได้บวชในวันนั้นก็จะตายเลยในคัมภีร์ก็จะมีเรื่องอย่างนี้อยู่
แต่คนที่เป็นพระอรหันต์แล้วนะไม่กลัวตายหรอกนะถ้าบอกไม่กล้าเป็นพระอรหันต์เพราะกลัวจะตายไม่มีทางเป็น มีครั้งหนึ่งอยู่กับหลวงปู่ดุลก็มีคนไปถามท่านนะว่าบรรลุพระอรหันต์แล้วไม่ได้บวชเนี่ยจะตายจริงไหมท่านตอบดีนะท่านบอกในคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นท่านไม่ได้บอกคัมภีร์บอกว่าอย่างนั้นแล้วท่านก็หันมาถามหลวงพ่อนะว่าถ้าบรรลุพระอรหันต์ไม่ได้บวชแล้วตายเนี่ยเอาไหมบอกเอาความตายนะไม่เจอน่ากลัวอะไรเรามีกิเลสเดี๋ยวเราก็เกิดอีกเราก็ตายอีกใช่ไหมแต่ถ้าวางความยึดถือในธาตุในขันธ์ในกายในใจได้พ้นทุกข์ไปเลยมันจะตายก็ตายไปเถอะใครมันตายขันธ์มันตายนะมันไม่ใช่เราตายอีกต่อไปแล้วงั้นถ้าเรายังบวชไม่ได้ไม่ว่าด้วยเงื่อนไขอะไรนะยังมีหน้าที่ต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะลูกยังเรียนหนังสืออยู่นะไม่มีใครส่งเราต้องส่งอะไรเงี้ยทำหน้าที่ของเราไปงานกรรมฐานเป็นงานทางใจตั้งอกตั้งใจภาวนาของเราให้ดีถือศีล 5ไว้ศีล 8ถือเป็นบางครั้งบางคราวคนโบราณเขาถือศีล 8วันพระกันไปถือศีล 8ก็ไปอยู่วัดไม่ทำงานอะไรมากนะอยู่วัดกันถือศีล 8ทุกวันนี้ไปอย่างนั้นไม่ได้วันพระก็ต้องทำงานเหนื่อยถ้าไม่ได้กินข้าวเย็นอะไรเดี๋ยวโรคกระเพาะก็ถามหาอยู่ไม่ไหวพระธาตุขันธ์เราทรุดโทรมนะการภาวนายากนะคนจะภาวนาได้ดีนะร่างกายต้องแข็งแรงพอสมควรไม่ถึงขนาดต้องเป็นนักกล้ามอะไรหรอกนะแต่ว่าต้องแข็งแรงประเภทหายใจรวยรินแล้วจะภาวนานะมันไม่ไหวนะเพราะฉะนั้นภาวนาตั้งแต่ยังแข็งแรงอยู่ไม่มีโอกาสบวชเพราะเหตุผลใดๆก็ตามก็อยู่บ้านภาวนาให้ดีรักษาศีลทำสมาธิทุกวันทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วรู้ทันจิตตัวเองไว้สมาธิมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายถ้าไม่ใส่ใจจิตไปฝึกสมาธินะสงบยากตั้งมั่นยากถ้าเรารู้ทันจิตของตัวเองเราทำสมาธิไปสงบง่ายตั้งมั่นง่ายนะไม่ยากเช่นเราหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะแล้วเราก็รู้ทันไปร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนดูหายใจไปสักพักหนึ่งจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นแล้วรู้ทันตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันหนีไปนะจิตที่หนีไปคือจิตที่ฟุ้งซ่านจะดับจิตที่ไม่ฟุ้งซ่านจะเกิดขึ้นมาแทนจะสงบขึ้นมาแล้วมันจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาเพราะฉะนั้นทุกวันต้องฝึกสมาธิทิ้งไม่ได้หลวงพ่อเคยพลาดมาแล้วนะเสียเวลาไปช่วงหนึ่งทำสมาธิตั้งแต่เด็กจนกระทั่งประมาทในสมาธิเห็นว่าทำแทบปลายไม่เห็นมันจะได้อะไรเลยได้แต่สงบนะอีกช่วงหนึ่งก็ฟุ้งอีกแล้วก็สงบอีกแล้วก็ฟุ้งอีกก็มีอยู่แค่นี้เองมันเดินปัญญาไม่เป็นแล้วก็เลยไปดูถูกสมาธิพอมาเจอหลวงปู่ดุลแล้วดูจิตดูใจนะจิตใจมันก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเลยเป็นฆราวาสนะภาวนาเข้าไปจิตใจก้าวกระโดดได้เสร็จแล้วเลยดูถูกสมาธิทำมาตั้งนานไม่ได้อะไรเจริญวิปัสสนาเนี่ยได้รู้ได้เห็นได้เข้าใจในเวลาไม่มากเลยทิ้งสมาธิไปนะไปเจริญปัญญาเห็นจิตเกิดดับไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งนะกำลังสมาธิไม่พอกำลังสมาธิไม่พอเนี่ย
ขณะที่เจริญวิปัสสนาอยู่มันจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสแทรกเข้ามามี10อย่างนะวิปัสสนูปกิเลสสำหรับนักดูจิตเนี่ยวิปัสสนูตัวที่เด่นเลยนะมีแทบทุกคนเลยคือตัวโอภาสโอภาสเป็นแสงสว่างนะจิตไปอยู่กับความสว่างความว่างแหมมีความสุขเหลือเกินคล้ายๆนั่งทับอุจจาระอยู่ไม่รู้เรื่องเลยนะนั่งทับของสกปรกอยู่จิตเราสกปรกอยู่เราไม่เห็นเลยเราเห็นแต่มันว่างมันสว่างมันสบายเนี่ยเพราะว่าสมาธิไม่พอหรือเวลาเรานั่งสมาธินะสมาธิเรายังไม่พอนะแล้วใจมันฟุ้งขึ้นมามันทำงานขึ้นมามันจะเกิดนิมิตนะเวลาเราทำสมถะเนี่ยสิ่งที่มาหลอกลวงเราคือนิมิตทั้งหลายเวลาเราทำวิปัสสนาเนี่ยสิ่งที่มาหลอกลวงเราคือพวกวิปัสสนูปกิเลสทั้งหลายนี่เป็นสิ่งที่เป็นกับดักอย่างถ้าเราทำสมาธินะหายใจไปเรื่อยๆนะตอนที่ใจมันรวมเคลิ้มลงไปนะมันยังเข้าไม่ถึงฌานนะจิตมันก็สร้างนิมิตขึ้นมาได้นิมิตไม่ใช่แค่ว่าเห็นโน้นเห็นนี่นะนิมิตเป็นรูปก็มีนะนิมิตเป็นเสียงก็มีนั่งอยู่แล้วได้ยินเสียงเทวดาเสียงผีอะไรเนี้ยนิมิตเป็นกลิ่นก็มีบางทีได้กลิ่นหอมได้กลิ่นเหม็นนะลอยมาอาบน้ำอยู่นะทั้งที่อาบน้ำอยู่นะเปิดฝักบัวอยู่นะน้ำที่พุ่งออกมาจากฝักบัวนี่หอมตลบไปหมดเลยนะนี่ก็นิมิตนะนิมิตกลิ่นนิมิตรสก็มีนะกินข้าวเปล่าๆเนี่ยบางทีอร่อยจังนะมีรสชาติอร่อยเนี่ยใจที่มีสมาธิแต่ว่าไม่ถึงฌานนะมันจะปรุงสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาเยอะแยะเลยทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นทั้งรสทั้งสัมผัสก็มีนะนี่มีเป็นสัมผัสเนี่ยอย่างเรานั่งสมาธิเยอะๆมันปวดมันเมื่อยนะเห็นนิมิตเหมือนมีคนมานวดให้ลืมตามาดูเนี่ยเห็นขาเนี่ยบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยนะเป็นรอยนิ้วเลยนะนี่มิตทางนั้นนะ นี่มีเป็นธรรมารมณ์ก็มีจิตรวมลงไปแล้วกิเลสหลอกนะระลึกชาติมีทั้งระลึกจริงระลึกปลอมนะถ้าจิตไม่ถึงอัปปนาสมาธิแล้วบอกระลึกเนี่ยระลึกแก้เป็นนิมิตหลอกเอาเคยเกิดเป็นนั่นเคยเกิดเป็นนี่ล้วนแต่เกิดใหญ่ๆทั้งนั้นเพราะว่ามันสนองกิเลสหรือบางทีภาวนานะให้คนเนี้ยชาติก่อนเป็นเมียเราชาตินี้ไปไม่ได้เป็นเมียเรามันต้องเอาคืนอย่างเงี้ยเนี่ยนิมิตทางใจมันหลอกนะหลอนนะว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้หรือบางคนนะนั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่บ้านนิมิตหลอกนะว่าหลวงพ่อไปเรียกมาไปตามตัวมาบอกถึงเวลาแล้วให้มาหาหลวงพ่อกิเลสมันหลอกเอาไม่ได้จิตมันหลอนบางคนถึงขนาดบอกว่าหลวงพ่อไปเรียกให้เอารถยนต์มาถวายเอามาจริงนะใจเด็ดหลวงพ่อก็บอกรับไว้นะแต่เอาคืนไปเลยนะไม่ต้องมาให้เราเพราะว่าตัวเองโดนกิเลสหลอกมาเพราะงั้นนิมิตนะบางทีมันทั้งหลอกทั้งหลอนนะอย่าไปเชื่อไอ้สิ่งที่หลอกหลอนทั้งหลายทำไงจะข้ามนิมิตได้ทำสมาธิเข้ามาให้จิตตั้งมั่นจริงๆนะนิมิตทั้งหมดจะดับอัตโนมัติเลยแล้วเวลาทำวิปัสสนาอยู่เห็นเกิดดับอยู่นะถ้าสมาธิไม่พอจะเกิดวิปัสสนูปกิเลสทำไงจะแก้วิปัสสนูปกิเลสได้ทำสมาธิให้จิตตั้งมั่นถึงฐานจริงๆนะวิปัสสนู10อย่างนั้นอยู่ไม่ได้หรอกเพราะงั้นการทำสมาธิไม่ใช่เรื่องไม่สำคัญถ้าสมาธิเราไม่พอไปทำสมถะมันก็โดนนี้นิมิตหลอกสมาธิเราไม่พอไปทำวิปัสสนานะจะถูกวิปัสสนูปกิเลสหลอกนึกว่าบรรลุพระอรหันต์ด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นเรื่องของสมาธิจำเป็นต้องฝึกต้องทำทุกวันวิธีฝึกเอากรรมฐานที่เราถนัดนั่นแหละนะจะหายใจเข้าพุทออกโทนะหรือจะเดินจงกรมนะหรือจะดูผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกอย่างในวัดหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อให้พระองค์หนึ่งดูกระดูกอยู่นะกระดูกอย่างเดียวเลยไม่ต้องผมขนเล็บฟันหนังนะแล้วก็ดูกระดูกไปเรื่อยๆนะดูกระดูกมันใสใจสงบใจมันเคลื่อนไปทำงานอะไรเงี้ยมันทิ้งกระดูกไปสติก็ระลึกได้ว่านี่จิตไปปรุงแต่งแล้วเนี่ยทำกรรมฐานนะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วก็รู้ทันจิตตนเองไปจิตจะค่อยๆมีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสมาธิอย่าไปแปลมักง่ายว่าสงบสมาธิไม่ได้แปลว่าสงบสมาธิแปลว่าความตั้งมั่นงั้นถ้าจิตไม่ตั้งมั่นจิตก็ไหลไปหรือไม่จิตก็เข้าไปตั้งแช่เช่นเราดูท้องพองยุบเนี่ยจิตไปแช่อยู่ที่ท้องนั่นไม่ใช่สมาธิตั้งมั่นแล้วจิตจมลงไปอยู่ในอารมณ์กรรมฐานรู้ลมหายใจจิตไปจมอยู่กับลมเนี่ยอันนี้ไม่ตั้งมั่นถ้าตั้งมั่นจะเห็นอะไรนะอย่างเรารู้การหายใจอยู่นะมันจะเห็นว่าร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนรู้คนดูอยู่กายกับจิตนั้นคนละอันกันขันธ์มันแยกออกจากกันนะถ้าจิตตั้งมั่นปุ๊บเนี่ยการเจริญปัญญาจะเกิดขึ้นปัญญาขั้นที่หนึ่งคือแยกขันธ์ได้อย่างเราเห็นร่างกายหายใจอยู่นะจิตมันตั้งมั่นขึ้นมามันเห็นนะร่างกายมันหายใจจิตเป็นคนรู้คนดูอยู่เนี่ยมันแยกได้ละกายกับใจมันแยกออกจากกันนี่เป็นการที่พอมีสมาธินะก็เป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาปัญญาขั้นแรกก็คือการแยกรูปแยกนามแล้วต่อไปก็ค่อยเห็นประณีตขึ้นนะเห็นรูปทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนามทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนี้เป็นตัวการเจริญวิปัสสนาปัญญาปัญญามีหลายอย่างนะปัญญาขั้นต้นยังเจือด้วยการคิดอยู่ก็ยังดีเหมือนกันอย่างคิดเรื่องไตรลักษณ์คิดอะไรเงี้ยปัญญาอย่างกลางๆนั้นก็เป็นวิปัสสนาปัญญาปัญญาขั้นสูงก็เป็นโลกุตตรปัญญาโลกุตตรปัญญาเห็นอะไรเห็นอริยสัจวิปัสสนาปัญญาก็เห็นธาตุขันธ์ทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนี่แตกต่างกันส่วนปัญญาพื้นเจือการคิดอยู่อาจจะคิดว่าร่างกายเป็นไตรลักษณ์อะไรเงี้ยนี่บางคนยังขึ้นวิปัสสนาไม่ได้คิดไปก่อนก็ได้แล้วถ้าจิตตั้งมั่นเนี่ยปัญญาในขั้นวิปัสสนาจะเกิดถ้าทำปัญญาในขั้นวิปัสสนาเนี่ยจะเห็นสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปถ้าสมาธิไม่พอเนี่ยตรงที่เห็นเกิดดับเนี่ยตรงนี้วิปัสสนูจะแทรกพอรู้ทันนะทำความสงบเข้ามาให้ถึงฐานจริงๆให้ตั้งมั่นจริงๆวิปัสสนูจะดับแล้วก็จะเห็นสภาวะธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเห็นต่อไปอีกนะเห็นไปช่วงหนึ่งใจมันจะเบื่อใจมันจะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งที่อาศัยได้เลยโลกนี้รูปธรรมนามธรรมล้วนแต่ของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาหรือว่ามันน่าเบื่อมันน่ากลัวชีวิตนี้เปราะบางเหลือเกินรูปทั้งหลายเปราะบางเหลือเกินนามทั้งหลายเปราะบางเหลือเกินนะให้เห็นอย่างนี้นะค่อยภาวนาไปอีกในสุดจิตมันจะเข้าไปสู่ความเป็นกลางได้รูปจะดีหรือรูปจะเลวมันก็มีคุณสมบัติอันเดียวกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนามธรรมทั้งหลายจะดีหรือเลวก็มีคุณสมบัติอันเดียวกันคือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเหมือนกันนะนั้นจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางแล้วถัดจากนั้นจิตจะก้าวเข้าสู่กระบวนการของการบรรลุมรรคผลนะจิตจะเข้าอัปปนาสมาธิโดยเราไม่ได้เจตนานะรวมปุ๊บเลยนะเคยได้ยินมานะครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังบางทีท่านนั่งเทศอยู่มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านนั่งแสดงธรรมอยู่บนธรรมาสนี่แหละ
แสดงไปแสดงไปนะจิตท่านก็พิจารณาธรรมแล้วก็ถ่ายทอดไปเรื่อยๆจิตพิจารณาธรรมะนะแล้วก็ถ่ายทอดออกทางคำพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งนะสติสมาธิปัญญามันพอนะว่าจิตมันรวมปุ๊บลงไปนะแล้วมันก็ล้างกิเลสตรงนั้นเลยแล้วพอจิตถอนออกจากสมาธินะท่านก็รีบนึกนะว่ากี้เทศถึงเมื่อไหร่เทศถึงเรื่องอะไรนะเวลามันชั่ววินาทีเดียวเองกระบวนการนี้สั้นนิดเดียวที่จะล้างกิเลสงั้นเราไม่รู้นะว่าจิตมันจะล้างกิเลสตอนไหนหน้าที่เราคือภาวนาตลอดเวลาเท่าที่ทำได้นะตอนไหนที่อินทรีย์แก่กล้าศีลสมาธิปัญญาเพียงพออริยมรรคอริยผลก็จะเกิดขึ้นไม่มีใครทำให้เกิดได้มันเกิดเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาของเราสมบูรณ์นี่แหละไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นโยมนะถ้าเดินอยู่ในเส้นทางนี้ต่อไปเราจะเป็นพระโดยไม่ต้องบวชคือร่างกายเราก็ยังนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงอยู่นี่แหละแต่ใจเราเป็นพระได้พระแปลว่าประเสริฐคำว่าพระเนี่ยแปลว่าประเสริฐใจที่ประเสริฐเนี่ยคือใจที่มันไม่โง่ใจที่มันฉลาดมันไม่โง่มันไม่อ่อนแอแพ้กิเลสเมื่อเราฝึกใจของเราให้ประเสริฐได้นะรักษาศีลทุกวันทำในรูปแบบนะทำสมาธิไปด้วยจิตที่เป็นคนรู้คนดูรู้ทันจิตไว้จิตหนีแล้วรู้หนีแล้วรู้กรรมฐานอะไรก็ใช้หลักเนี้ยเนี่ยจิตสงบเองจิตตั้งมั่นเองถัดจากนั้นก็เจริญปัญญาพอจิตเราตั้งมั่นขันธ์มันจะแยกนะมันจะมีของแถมตามมาเลยเพราะว่าสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาปัญญาตัวแรกก็คือการแยกขันธ์มันแยกเองแหละนะถ้าสมาธิเราพอนะมันจะเห็นอย่างเราเดินอยู่เนี้ยเห็นร่างกายเดินนะตรงที่ขันธ์มันแยกไม่เห็นร่างกายเดินนะเป็นของถูกรู้ถูกดูจิตเป็นคนรู้คนดูคนละอันกันนี่แยกขันธ์แล้วนะบางคนแปลงฟันอยู่แปลงฟันแปลงฟันเวลาแปลงฟันแปลงอย่างนี้นะไม่ใช่แปลงอย่างนี้นะอย่างนี้ฟันพังหมดต้องแปลงอย่างนี้แปลงนะขึ้นแนวนี้นะอย่าไปแปลงฟันอยู่ดีๆนะจิตรวมปุ๊บลงมาเห็นท่อนอะไรวะไม่ใช่เราที่มองกระจกนะไม่รู้ใครนะใครไม่รู้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเลยเนี่ยจิตมันเป็นเองแหละมันจะแยกรูปแยกนามนะแยกรูปแยกนามได้แล้วต่อไปก็เห็นว่ารูปแต่ละรูปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนามแต่ละนามเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอันนั้นแหละวิปัสสนาค่อยฝึกเรื่อยๆได้นะสุดท้ายมรรคผลมันก็เกิดไม่ใช่เรื่องยากฆราวาสก็ทำได้นะฆราวาสทำที่สุดแห่งทุกข์อย่างได้เลยอย่างที่เล่าให้ฟังแต่กี้นี้มีตั้งหลายองค์นะเป็นฆราวาสนะบรรลุพระอรหันต์งั้นถ้ายังไม่มีโอกาสบวชไม่ต้องดิ้นรนมากถึงเวลาสมควรนะกรรมมันจัดสรรให้เองแหละยังไม่สมควรก็อย่าไปเร่าร้อนภาวนาไปหลวงพ่ออยู่กับหลวงปู่ดุลนะภาวนาไม่นานหลวงปู่บอกว่าช่วยตัวเองได้แล้วล่ะนี่นะแวบหนึ่งนะใจมันก็อยากบวชนะตั้งแต่ปี25นะใจมันก็อยากบวชนะแต่เรามีภาระมีครอบครัวที่ต้องดูแลมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงอะไรเงี้ยยังบวชไม่ได้หลวงพ่อก็ภาวนาหลวงพ่อไม่มาคร่ำครวญวางใจไว้เลยว่าถึงเวลาที่มันสมควรบวชกรรมมันก็จัดสรรให้เองแหละไม่ต้องดิ้นรนมากแต่ภาวนาให้มากเอาไว้งั้นไม่ต้องนั่งคิดนะอย่างผู้หญิงไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรจะไปบวชทำยังไงจะได้เป็นภิกษุณีอะไรเงี้ยคิดอย่างนั้นไม่มีทางบรรลุมรรคผลหรอกใจมันวุ่นวายคิดแต่จะเอาโน่นคิดแต่อาจจะเป็นนี่
เป็นหนี้เน้นนอนหนูสระอีไม่เอกนะไม่ใช่เป็นหนี้หอหีบนอนหนูสระอีไม่โตอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่อะไรเงี้ยไม่ถูกเรื่องใจฟุ้งเสียเวลาแทนที่ให้ใจมันฟุ้งนั้นก็ภาวนาไปอย่างที่ว่านั่นแหละถือศีลทำสมาธิเจริญปัญญาไปนี่เจริญปัญญานะแต่ละคนก็มีลีลาของตัวเองอีกนะบางคนก็สงสัยอย่างเงี้ยหลวงพ่อก็พูดเรื่อยๆเลยสติปัฏฐานสี่เหมือนประตูสี่ด้านเข้าอันไหนก็ได้แต่พอเข้าภาวนานะเคยเห็นมันมีประตูสี่ชั้นนะประตูเริ่มจากกายนะจากดูกายเนี่ยแล้วมันก็ไปเห็นเวทนาในกายนะแล้วไปเห็นเวทนาในใจนะเนี่ยขึ้นจากกายมาเวทนาพอมีเวทนาเกิดขึ้นนะจิตก็ทำงานมันเข้าไปสู่จิตตานุปัสสนาแล้วมีความสุขจิตก็เกิดราคะมีความทุกข์จิตก็เกิดโทสะเนี่ยเขาบอกทำไมมันไม่เป็นสี่ทิศนะมันมีตั้งสี่ชั้นจะได้ไหมได้นะไม่ได้ผิดหรอกแต่ตอนเริ่มต้นเริ่มอันใดอันหนึ่งก่อนนะไม่ใช่เริ่มเช้าดูกายสายดูเวทนานะบ่ายดูจิตกลางคืนดูธรรมนะตั้งนาฬิกาไว้ดูไม่ได้กินหรอกฟุ้งซ่านงั้นจะเริ่มต้นอันใดอันหนึ่งก่อนก็ได้นะแล้วสติปัฏฐานสี่มันเนื่องกันหมดแล้วมันเหมือนโต๊ะเนี้ยโต๊ะเล็กๆเนี้ยมีสี่มุมเราลากมุมไหนขึ้นมานะโต๊ะมันก็ขึ้นมาทั้งหมดนั่นแหละนี่บางคนเห็นถนัดกายถนัดดูกายใครเป็นคนดูกายจิตเป็นคนดูกายนะก็มีกายกับจิตบางคนถนัดดูเวทนาใครเป็นคนดูเวทนาจิตเป็นคนดูเวทนานะก็มีเวทนากับจิตนี่แยกขันธ์ได้นะมีเวทนากับจิตบางคนชอบดูจิตตานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาเนี่ยมันไม่ใช่ดูตัวจิตตรงๆหรอกมันดูจิตที่เป็นกุศลบ้างอกุศลบ้างนะจิตมีราคะจิตไม่มีราคะอะไรมันก็จะเห็นไม่ราคะโทสะโมหะสงบฟุ้งซ่านอะไรทั้งหลายนะมันก็ของถูกรู้ถูกดูใครเป็นคนรู้คนดูจิตเป็นคนรู้คนดูนะแต่เดิมไม่มีจิตที่เป็นคนรู้คนดูก็มีแต่จิตที่ถูกราคะโทสะโมหะสงบฟุ้งซ่านหดหู่อะไรพวกนี้ครอบงำอยู่นะแต่พอดูทำจิตตานุปัสสนาเป็นมีจิตเป็นคนดูเราเห็นสังขารทั้งหลายนะทั้งที่เป็นกุศลทั้งที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะหรือเจริญธรรมานุปัสสนานะใครเป็นผู้เจริญธรรมานุปัสสนาก็จิตนั่นแหละเป็นผู้เจริญธรรมานุปัสสนาเห็นนิวรณ์นะเห็นโพชฌงค์เห็นธาตุเห็นขันธ์เห็นอายตนะทำงานนะเห็นปฏิจจสมุปบาทอะไรเงี้ยใครเป็นคนเห็นจิตเป็นคนเห็นเห็นไหมในสติปัฏฐานสี่นะมันมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในทุกอันเลยคือจิตนะดูกายให้แจ่มแจ้งนะแล้วจะรู้จิตดูเวทนาแจ่มแจ้งจะรู้จิตนะดูจิตตานุปัสสนานะที่เป็นกุศลอกุศลแจ่มแจ้งก็จะรู้จิตเจริญธรรมานุปัสสนาไปต่อไปก็จะเห็นจิตรู้จิตนะลงมาที่จิตทั้งหมดแหละเพราะฉะนั้นเวลาล้างกิเลสนะล้างลงที่จิตนะตัดลงที่จิตนั่นแหละจิตไม่ยึดนะใครจะยึดจิตไม่ทุกข์ใครจะทุกข์แล้วค่อยภาวนานะค่อยๆพัฒนาไปยังมีกรรมฐานบางอย่างนะอย่างอานาปานสติ16ขั้นนะถ้าเราไปศึกษาอานาปานสติ16ขั้นนะ4ขั้นแรกเนี่ยคือกายานุปัสสนา4ขั้นที่2คือเวทนานุปัสสนา4ขั้นที่3คือจิตตานุปัสสนาแล้ว4ขั้นสุดท้ายนะคือธรรมานุปัสสนาเนี่ยเป็นลีลาเนี่ยสติปัฏฐานเต็มรูปแบบเนี่ยไม่ใช่ของคนทั่วไปเป็นกรรมฐานระดับพระพุทธเจ้าเล่นพวกเราทำยากแค่4ขั้นแรกก็ไม่ผ่านแล้วทำยากงั้นเอาที่ทำได้นะค่อยๆดูนี่ธรรมะเห็นไหมว่าหลากหลายมีความพิสดารกว้างขวางมากเห็นไหมถ้าคนทั่วๆไปเขาบอกมันเป็นตูสี่ทิศดูกายก็เห็นจิตดูเวทนามันก็เห็นจิตนะดูจิตตานุปัสสนาก็เห็นจิตดูธรรมานุปัสสนาสุดท้ายก็เห็นจิต
ลงมาที่จิตรู้ลงที่จิตละลงที่จิตเองมันก็ได้เหมือนกันบางคนอย่างนี้ไม่พอใจมันตื้นเกินไปดูตั้งแต่กายเลยแล้วต่อเข้าเวทนาต่อเข้าจิตตานุปัสสนาต่อเข้าธรรมานุปัสสนาอันนั้นเขาเล่นของเขาได้ก็ให้เขาเล่นไปนะถ้าเราเล่นไม่ได้เราก็เล่นง่ายๆประตูด้านใดด้านหนึ่งก็เข้าไปถึงจิตได้สามารถไปปลดปล่อยจิตได้เหมือนคล้ายๆเมืองนะเทียบแบบประตูเมืองโบราณ4 ทิศนะตัวหัวหน้าตัวคิงตัวกษัตริย์อยู่ในเมืองอยู่ในปราสาทนะแต่ถูกกบฏนะมันจับไว้นะถูกผู้ร้ายมันเข้าไปยึดไว้นะอันนี้ก็คือจิตของพวกเรานี่แหละนะเป็นพระราชาจิตเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าใช่ไหมแต่จิตมันไม่ใหญ่จริงมันถูกอาสวะกิเลสถูกอวิชชาเข้าไปควบคุมอยู่เราก็เข้าประตูเมืองด้านใดด้านหนึ่งเข้าไปถึงตัวปราสาทนะเข้าไปถึงตัวกษัตริย์นะทำลายกิเลสออกไปนะก็เกิดอิสระภาพขึ้นไม่เข้ายังไงก็ได้นะกรรมฐานหลากหลายพิสดารออกยิ่งเรียนนะยิ่งรู้ว่าโง่ไม่ใช่ยิ่งเรียนแล้วรู้สึกกูเก่งนะยิ่งเรียนรู้สึกโอ้ปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะอัศจรรย์จริงๆเรานะได้เสี้ยวหนึ่งยังไม่ค่อยจะได้เลยท่านนะอัศจรรย์ความรู้ของท่านแต่ความรู้ของพระเจ้าสูงสุดนะอันนั้นใช่แต่ความรู้ของสาวกดีๆก็เยอะนะในพระไตรปิฎกเนี่ยมีคำสอนของพระสาวกเนี่ยยอดเยอะแยะเลยเคยได้ยินชื่อรัฐวินีตสูตรไหมพระสูตรรัฐวินีตสูตรเนี่ยเป็นบทสนทนาระหว่างพระสารีบุตรกับพระปุณณมันตานีบุตรพระปุณณมันตานีบุตรเนี่ยเป็นคนเกิดในชาติภูมิคือเกิดในกบิลพัสนะแล้วก็ภาวนาบรรลุพระอรหันต์เร็วท่านเป็นคนสอนพระอานนท์ให้พระอานนท์บรรลุโสดาบันนะท่านไม่ธรรมดานะท่านเก่งแล้วท่านเนี่ยสอนลูกศิษย์ท่านตัวท่านเองทำด้วยสอนลูกศิษย์ด้วยในคาถาวัตถุ10 ข้อที่หลวงพ่อเทศเมื่ออาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมานั่นคือคาถาวัตถุ10 ข้อใช่ไหมเราต้องมักน้อยสันโดษนะฝักใฝ่ในความสงบวิเวกไม่คลุกคลีปรารภความเพียรเจริญศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณทัศนะเนี่ย10 ข้อบอกพระปุณณมันตานีบุตรเนี่ยท่านภาวนาท่านปฏิบัติอยู่ในองค์ธรรม10 ข้อนี้แล้วท่านก็สอนลูกศิษย์ท่านในองค์ธรรม10 ข้อนี้วันหนึ่งนะมีพระมาจากกบิลพัสมาเฝ้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าก็ถามว่าในกบิลพัสเนี่ยยังมีใครสอนคาถาวัตถุ10บ้างตัวเองก็ทำด้วยแล้วก็สอนด้วยพระก็บอกประสานเสียงเลยว่าพระปุณณมันตานีบุตรท่านเป็นคนสอนอย่างนี้พระเจ้าก็ชมเชยนะว่าเป็นบัณฑิตองค์นี้ดีใช้ได้นี่ตอนที่พระเจ้าชมพระปุณณมันตานีบุตรเนี่ยพระสารีบุตรท่านนั่งฟังอยู่ด้วยท่านก็อยากเจอพระปุณณมันตานีท่านก็สั่งลูกศิษย์ท่านไว้นะว่าถ้าเมื่อไหร่พระปุณณมันตานีบุตรมาเฝ้าพระพุทธเจ้าให้รีบมาบอกนะท่านจะมาสนทนาธรรมด้วยนี่ก็อยู่มาช่วงหนึ่งนะท่านพระปุณณมันตานีบุตรมาจริงๆเฝ้าพระพุทธเจ้านะสนทนาธรรมกันไม่นานท่านก็ออกจากพระพุทธเจ้านั้นเดินเข้าไปชายป่าไปหาที่พักกลางวันเมืองแขกมันร้อนนะกลางวันเนี่ยค่อยไปอยู่ใต้ต้นไม้มันค่อยเย็นหน่อยไปนั่งสมาธิถือเสื่อไปมาเอาเสื่อวางบนศีรษะนะถ้าไม่ไปวางบนศีรษะมันกันแดดได้ไม่ต้องมาทำเรียบร้อยถือไปแล้วหัวตากแดดใช่ไหมไม่มานยามากนะพาดหัวพาดไหลไปลูกศิษย์พระสารีบุตรมาบอกพระสารีบุตรดีใจนะคว้าอาสนะนะพาดไปบ้างนะตามไปเห็นพระปุณณมันตานียังพักอยู่ท่านก็ไม่เข้าไปยุ่งท่านก็ไปพักที่ต้นไม้ใกล้ๆกันพอตกเย็นเห็นพระปุณณมันตานีออกจากสมาธิมาแล้วท่านก็เข้าไปหาท่านก็ถามนะว่าที่ท่านมาบวชมาปฏิบัติเนี่ย
ท่านต้องการความบริสุทธิ์ของศีลเหรอพระปุณณมันตนีบอกไม่ใช่สารีบุตรก็ถามต่อว่าต้องการความบริสุทธิ์ของความเห็นเหรอของทิฏฐิท่านบอกไม่ใช่นะต้องการความบริสุทธิ์ที่ข้ามความสงสัยนะหรือก็บอกไม่ใช่นี่ชื่อกังขาวิตรณะนะชื่อเรียกยากเรียกไปแล้วยังต้องแปลอีกนะนี่3แล้วนะอันที่4ท่านต้องการข้ามความสงสัยว่าอันนี้เป็นทางอันนี้ไม่ใช่ทางหรือบอกไม่ใช่นะแล้วท่านมีปฏิปทาต้องการที่จะปฏิบัติเจริญศีลสมาธิปัญญาเรียกปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธินะต้องการอันนี้หรือไม่ใช่ท่านต้องการญาณทัศนวิสุทธิเหรอไม่ต้องการมรรคผลเหรอไม่ใช่นะต้องการวิมุตติญาณทัศนะหรือนะการรู้แจ้งแทงตลอดในจิตตนเองนะว่ามีกิเลสไม่มีกิเลสอะไรนะท่านบอกไม่ใช่นะพระสารีบุตรก็บอกอันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่นะหรือท่านภาวนาเนี่ยเพื่อสิ่งอื่นนอกเหนือจากนี้อีกนะยังมีทางปฏิบัติอะไรมากกว่านี้อีกไหมเขาบอกไม่มีนะบอกถ้างั้นท่านไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไอ้นี่ก็ไม่ใช่นะมากกว่านี้ก็ไม่ใช่แล้วต้องการอะไรแน่ท่านบอกท่านต้องการอนุปาทิเสสนิพพานนะนิพพานที่ไม่มีขันเหลือนะคือปรินิพพานนั่นเองนะแล้วพระสารีบุตรก็ถามนะสุดท้ายต้องย่อๆแล้วหมดเวลาพระปุณณมันตนิบุตรบอกว่าวิสุทธิ7ตัวเนี้ยเหมือนรถ7คันที่จอดเรียงกันนะบอกพระเจ้าประเสนที่โกศลนะจากสาวิตถีนะจะไปเมืองสาเกตเป็นเมืองใหญ่อีกเมืองหนึ่งในอาณาเขตของท่านตรงเนี้ยถ้านั่งรถม้าคันเดียวนะใช้เวลานานนะม้ามันวิ่งไม่ได้หรอกนะท่านก็มีสถานีกลางทางมีอยู่7สถานีนะขึ้นจากสถานีที่1ขึ้นรถคันที่1พอม้าเหนื่อยก็ลงเปลี่ยนรถเปลี่ยนม้าเป็นสถานีที่2ไปสถานีที่3เนี่ยบอกถึง7ครั้งนะเพราะฉะนั้นท่านเนี่ยไปถึงเมืองสาเกตได้เนี่ยไม่ใช่เพราะรถคันที่1ไม่ใช่เพราะรถคันที่2ไม่ใช่เพราะรถคันที่3 4 5 6 7ไม่ใช่เพราะวิธีการอื่นนะแต่ไปเพราะรถ7ผลัดธรรมะที่ท่านพูดเนี่ยวิสุทธิ7นะเหมือนรถ7ผลัดก็ส่งทอดไปจนถึงปลายทางนะคือพระนิพพานในพระสารีบุตรฟังองค์นี้เก่งจริงนะก็ถามว่าท่านชื่ออะไรรู้อยู่แล้วนะแต่ขอถามสักหน่อยพระปุณณมันตนีบุตรบอกชื่อปุณณมันตนีบุตรพระสารีบุตรก็สรรเสริญนะว่าท่านเนี่ยสุดยอดเลยเพื่อนสหธรรมิกนะได้รับประโยชน์จากท่านมากนะท่านดีจริงๆยอดเยี่ยมจริงๆนะพระปุณณมันตนีบุตรไม่รู้จักพระสารีบุตรนะก็ถามกลับว่าแล้วท่านชื่ออะไรตั้งคำถามเก่งไม่มีใครสู้เลยใช่ไหมพระปุณณมันตนีบุตรตอบเก่งไม่มีใครสู้นะแต่พระสารีบุตรถามเก่งไม่มีใครสู้เหมือนกันท่านยกย่องซึ่งกันและกันพระสารีบุตรบอกผมชื่อสารีบุตรนะพระปุณณมันตนีบุตรอาจจะค้อนเล็กๆนะโอ้โหถ้ารู้ว่าเป็นพระสารีบุตรไม่คุยด้วยหรอกเสียเวลานะรู้อยู่ทุกเรื่องรู้อยู่ทุกอย่างแล้วเนี่ยสูตรอย่างนี้นะโอ้ยอ่านแล้วสะใจมากเลยนะมันจริงๆนะเนี่ยเป็นธรรมะที่สาวกแสดงนะมีเยอะนะมีดีๆเยอะเลยนะบางเรื่องนะดีหลายเรื่องหลายสูตรหน่อยนะงั้นเราอย่าดูถูกว่าจะเรียนเฉพาะสูตรของพระพุทธเจ้านะสาวกก็แสดงธรรมะที่อัศจรรย์ได้มากมายเป็นที่ยกย่องวันนี้เทศเท่านี้แหละหมดเวลาแล้วสรุปก็คือภาวนาไม่ต้องเร่าร้อนที่จะไปบวชภิกษุณีอะไรหรอกภาวนาอยู่บ้านนั่นแหละถ้าบวชแล้วก็วุ่นวายจะให้สังคมยอมรับนะแล้วก็ไปทะเลาะกันเองอยู่ข้างในอะไรนะเสียเวลาสู้อยู่บ้านล้างกิเลสของตัวเองทำหน้าที่ของเราเองให้ดีที่สุดนั่นแหละเอาต่อไปส่งกันบ้าน
เบอร์ 1 ปฏิบัติโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิระหว่างวันพยายามรู้สึกตัวรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างส่วนมากรู้ไม่ทันถึงรู้ทันก็รู้ไม่เป็นกลางจนปล่อยให้กิเลสครอบงำจิตใจเป็นคนโทสะแรงร้ายหลายครั้งมองสภาวะที่เกิดขึ้นไม่ออกทำให้ไม่แน่ใจว่าทำมาถูกทางไหมคะทำมาได้ดีแล้วนะทำมาถูกแล้วระวังนิดเดียวอย่าไปประคองจิตให้นิ่งๆอย่าไปแต่งจิตให้นิ่งๆนะดูกายให้เยอะไว้เราเป็นคนรักสวยรักงามเพราะฉะนั้นดูร่างกายไปเรื่อยๆมีแต่ของไม่สวยไม่งามหรอกไม่น่ารักใคร่หวงแหนใจมันสงบนะก็เห็นสภาวะมันเกิดดับไปทำถูกแล้วละทำดีแล้วละไปทำอีกแค่ว่าอย่าไปประคองจิตให้นิ่งๆก็แล้วกันเบอร์ 2ใช้ได้นะเบอร์ 2อ่ะดีเบอร์ 2ใช้กายเป็นเครื่องอยู่มีความใส่ใจกับการภาวนามากขึ้นรู้สึกมีเป้าหมายในการเกิดมาช่วงหลังมานี้รู้สึกว่าโลกไม่มีอะไรอินกับโลกน้อยลงทำอะไรไม่ค่อยสนุกไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะสมาธิหรือเปล่าต้องทำอะไรเพิ่มอีกเพื่อให้เจริญยิ่งขึ้นไปกว่านี้ครับทำไปเรื่อยๆที่ทำอยู่นี่ถูกเป๊ะเลยนะทำได้ดีแล้วสมาธิดีขันธ์แยกอัตโนมัตินะก็คอยรู้ทันกิเลสอะไรแทรกเข้ามาก็คอยรู้เอาใจเราหลงไปคิดเนี่ยเรารู้ทันใจมันฟุ้งซ่านเนี่ยเรียนรู้ตัวเองไปนะรู้อยู่กับปัจจุบันไปสภาวะอะไรเกิดก็รู้อันนั้นแหละแล้วสภาวะทุกอย่างมันสอนเรื่องเดียวกันมันสอนไตรลักษณ์เหมือนกันภาวนาได้ดีนะเบอร์ 2นะดีจิตเด่นดวงดีเบอร์ 3เบอร์ 3เดินจงกรมจิตชอบไหลไปอยู่ที่เท้าจิตดูเป็นอนัตตาตอนสวดมนต์บางครั้งจะมีความเศร้าแทรกจิตดูว่ามันเกิดขึ้นหลังจากจิตหลงไปคิดเรื่องการปฏิบัติคิดว่ายังทำไม่ถูกทำให้จิตไม่มีแรงระหว่างวันดูกายแต่หลงยาวทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์ตอนนี้จิตสามารถเจริญปัญญาได้หรือยังคะมันเจริญปัญญาได้อยู่นะมันแยกขันธ์ได้บ้างแล้วอย่าไปประคองจิตให้นิ่งก็แล้วกันแล้วเวลาที่เราดูกรรมฐานต่างๆนะจิตมันไหลไปดูจิตมันถลำลงไปดูให้รู้ทันตรงที่จิตมันถลำอะตรงนั้นจิตไม่ตั้งมั่นพอสังเกตไหมจิตเดี๋ยวก็ถลำไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวก็ถลำไปคิดเดี๋ยวก็ถลำไปเพ่งเดี๋ยวก็ถลำไปหาว่าจะดูอะไรดีนะสายอยู่ข้างในอย่างเงี้ยเนี่ยรู้ทันมันเข้าไปเรื่อยๆนะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละนะดีแล้วล่ะที่ฝึกอดทนดูไปเรื่อยๆเบอร์ 2สังเกตนะถ้าเมื่อไหร่เราจงใจนะจิตมันจะแน่นๆนะมันจะมีน้ำหนักขึ้นมาในตอนนี้มันไม่เป็นธรรมชาติแล้วมันแน่นๆแล้วเบอร์ 4เบอร์ 4สวดมนต์ก่อนนั่งสมาธินั่งแล้วฟุ้งซ่านรู้สึกตัวว่าฟุ้งซ่านจะมองไปเรื่อยๆจะใช้ลมหายใจเป็นหลักขจัดความฟุ้งซ่านรู้สึกร้อนตรงกลางอกระหว่างวันรู้สึกตัวบ่อยขึ้นทำวิปัสสนาถูกทางแล้วหรือไม่คะก็ถูกขึ้นมาเรื่อยๆนะจิตมันมีสมาธิขันธ์มันเริ่มแยกต่อไปก็เห็นนะทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในความรับรู้ของเราเนี่ยเป็นของชั่วคราวทั้งหมดความสุขมาแล้วก็ไปความทุกข์มาแล้วก็ไปโลภโกรธหลงมาแล้วก็ไปนะเนี่ยคอยรู้ดูไปเรื่อยๆสบายๆนะไม่ต้องเกร็งอย่างขณะนี้ถลำลงไปรู้แล้วจิตจมลงไปแล้วถอนจิตขึ้นมาอย่าจมลงไปหายใจแรงๆเงยหน้าขึ้น
เงยหน้าขึ้นเงยหน้านะไม่ใช่แปลว่ายืดตัวขึ้นเนี่ยจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันแล้วรู้สึกไหมจิตตะเกียบมันจมลงไปนะไม่จะไปปล่อยให้มันจมแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจมอยู่ปลุกจิตให้ตื่นให้จิตมันตื่นมีความรู้มีความตื่นมีความเบิกบานไม่ให้มันซึมลงไปนิ่งๆซึมๆอยู่เนี่ยค่อยฝึกนะสังเกตดูนะที่หลวงพ่อสอนเนี่ยเป็นเรื่องของจิตทั้งนั้นนะถ้าทำภาวนาให้ถูกเวลาเราทำสมถะใช้จิตที่ถูกต้องไปรู้อารมณ์กรรมฐานแล้วก็ได้ความสงบได้ความตั้งมั่นเจริญปัญญาก็ต้องใช้จิตที่ถูกต้องจิตที่ตั้งมั่นแล้วนะไปเห็นธาตุเห็นขันธ์มันทำงานงั้นเรื่องจิตเป็นเรื่องใหญ่นะอย่างตอนนี้จิตไหลไปแล้วจิตหนีไปคิดให้รู้ว่าจิตหนีไปแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองบ่อยๆไม่ต้องสงบก็ได้นะดูจิตมันทำงานไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตใจไปเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายดูอย่างนี้เรื่อยๆไปนะทุกวันก็ต้องไหว้พระสวดมนต์เบอร์ห้าก็ดีนะใช้ได้เบอร์ 5ในรูปแบบเดินจงกรมวันละ40นาทีแล้วรู้ร่างกายหายใจร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูระหว่างวันยังหลงนานเห็นใจอยากดีเห็นใจสุขใจทุกข์กลางอกยอมรับความเป็นจริงมากขึ้นใจห่างโลกมากขึ้นรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรอยู่ผมเห็นถูกหรือเปล่าครับเห็นถูกนะภาวนาได้ดีชัวร์ละทำถูกแล้วทำต่อไปเราไม่โลภไม่หวังผลว่าทำแล้วจะได้อะไรตั้งใจแค่ว่าทุกวันเราจะภาวนาถือว่าเป็นพุทธบูชาเท่านั้นแหละไม่ได้ทำเพื่อเอาอะไรเข้าตัวหรอกนะถ้าวางใจอย่างนี้ใจไม่เร่าร้อนนะจะภาวนาสบายเบอร์ 2ยังเร่าร้อนอยู่นะเพราะงั้นเวลาภาวนาเนี่ยให้รู้ทันเลยปฏิบัติเป็นพุทธบูชาไปไม่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาอะไรกระทั่งมรรคผลก็ไม่ได้เอานะเบอร์ 8เบอร์ 8รักษาศีลระหว่างวันดูกายใจเห็นการทำงานของจิตชัดเจนขึ้นเรื่อยๆทุกวันตอนเย็นปฏิบัติในรูปแบบโดยการเดินจงกรมนั่งสมาธิมีติดคือขณะนั่งไปจิตจะเย็นขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเห็นจิตเข้าไปเงียบสักระยะหนึ่งจึงค่อยกลับมาดูลมหายใจก่อนออกจากสมาธิปฏิบัติถูกต้องหรือไม่คะถูกแล้วนะทำทุกวันแหละทำไปนะแล้วถ้าจิตเรามีโทสะมีอะไรขึ้นมาเราก็รู้ทันเอามีกิเลสอะไรเกิดขึ้นก็รู้ทันเอาแล้วทุกวันก็ทำอย่างที่ทำนั่นแหละในชีวิตประจำวันก็คอยรู้ทันกิเลสของตัวเองไว้เบอร์ 1มันติดประคองจิตให้นิ่งนะเบอร์ 1นะต้องแก้ตัวนี้นะถ้าติดอย่างนี้มันจะไม่ก้าวหน้าหรอกมันจะสงบไปเฉยๆนะให้รู้ทันอะไรรู้ทันความอยากปฏิบัติความอยากเนี่ยเป็นต้นต่อแล้วก็เกิดการประคับประคองจิตนี่คือการกระทำกรรมความอยากคือกิเลสการประคองจิตให้นิ่งๆคือการกระทำกรรมก็จะเกิดวิบากนะนิ่งๆทื่อๆไปงั้นนะไม่ค่อยแช่มชื่นเท่าไหร่แล้วเอาเบอร์ 6เอาเมื่อกี้มันไม่เรียงเลขนะเบอร์ 6เลยจะประท้วงอยู่แล้วเนี่ยเบอร์ 6ว่าไปเบอร์ 6นั่งสมาธิตอนเช้าและก่อนนอนครั้งละ30-45 นาทีระหว่างวันเห็นร่างกายหายใจเคลื่อนไหวทำงานเห็นใจออกจากกายไปคิดเห็นกิเลสมานะอัตตาตัวกูเก่งเยอะมากบางวันเผลอไปคิดแล้วรู้ได้ชัดบางวันเหมือนเบลอๆเห็นจิตไปเกาะอารมณ์ที่อยากทำแล้ววนคิดปรุงแต่งรู้สึกหนัก
ขอหลวงพ่อชี้แนะด้วยค่ะรู้สึกอย่างที่มันเป็นนั่นแหละนะสะสมของเราไปเรื่อยๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นนะเรารู้ได้ไงว่าดีขึ้นเราอย่าหลงสั้นลงนะแล้วใจเราเนี่ยจะรู้ด้วยตัวเองเลยมันจะค่อยๆห่างโลกออกไปอย่างเบอร์2กับเบอร์5เนี่ยนะภาวนาใจมันค่อยๆห่างโลกออกมาภาวนาไปถึงจุดมันก็อยู่เหนือโลกนะเหนือโลกแต่มันไม่ใช่โลกแบบมิติอะไรอย่างนี้นะไม่มีระยะทางไม่มีอะไรเป็นเรื่องของจิตเบอร์6ก็อย่าไปอยากดีมากนะคอยรู้ทันตาหูจมูกลิ้นกายใจให้มันกระทบอารมณ์ไปกระทบแล้วใจเราเกิดความเปลี่ยนแปลงคอยรู้ไปแต่ทุกวันต้องไหว้พระสวดมนต์นะทำสมาธิเดินจงกรมเพิ่มพลังของจิตแล้วก็มาเจริญปัญญาให้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตเบอร์7ใช้ลมหายใจและความรู้สึกตัวเป็นวิหารธรรมจิตชอบการเคลื่อนไหวมากกว่าการนั่งระหว่างวันเห็นกายใจทำงานชัดบางครั้งเห็นใจดิ้นรนและเอื้อมหาอะไรบางอย่างแล้วเกิดเป็นการกระทำตามมาเห็นจิตกระเพื่อมเวลามีผัสสะเวลาจิตหลงจะเห็นเป็นเบลอๆพอจิตตั้งมั่นก็จะรู้สึกชัดเจนอยู่กลางๆไม่สายไม่แน่ใจว่าประคองจิตไว้หรือไม่ครับไม่ได้ประคองหรอกนะภาวนาได้ถูกอยู่สะสมของเราไปวิธีสังเกตนะว่าเราประคองหรือเปล่าเนี่ยถ้าเราจงใจประคองเมื่อไหร่นะจิตจะมีน้ำหนักขึ้นมาอย่างประคองเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะประคองนิดหน่อยปกติแต่ถ้าประคองจนจิตมันแน่นซื่อบื้อไปอันนั้นไม่ถูกอะเสียเวลาเนิ่นช้าเบอร์7ลองหายใจให้หลวงพ่อดูสิดีนะหายใจไปแล้วก็รู้ทันจิตใจมีความรู้เนื้อรู้ตัวไปหายใจไปนะจิตใจมันขยับขยื่นอะไรมันก็เห็นเองแหละนะไปทำอย่างนี้แหละดีถ้าออกมาอยู่กับโลกข้างนอกก็กระทบอารมณ์แล้วก็รู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตไปนะดีวันนี้ภาวนาเก่งๆกันหลายคนเลยนะใช้ได้เลยอนุโมทนาวันนี้เท่านี้นะ